สูงที่สุดนั้นไม่ใช่ท้องฟ้าแต่คือความทะเยอทะยานลึกที่สุดนั้นไม่ใช่มหาสมุทรแต่คือจิตใจของมนุษย์ไกลที่สุดนั้นไม่ใช่เส้นขอบฟ้าแต่คืออดีตการที่ผ่านมาและใกล้ที่สุดนั้นไม่ใช่ญาติสนิทมิตรสหายแต่คือความตายที่ย่างก้าวเข้ามาอยู่ทุกวันยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ครอบครัวคนอ่านข่าว TRN TV สวัสดีครับทุกท่านครับเรื่องราวในคลิปวิดีโอนี้นั้นจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์และก็อาจจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับความเชื่อเข้าไปแทรกกันอยู่เล็กน้อยครับคติคำคมหรือว่าปรัชญาที่ท่านได้ฟังไปเมื่อข้างต้นนั้นกระผมคนอ่านข่าวได้รับฟังจากการให้สัมภาษณ์ของนักเคลื่อนไหวในประเทศไทยของเราที่มีชื่อเสียงโด่งดังเป็นอย่างมากเลยขออนุญาตในการหยิบยกมาเผยแพร่ต่อเพื่อเป็นประโยชน์และเสริมสร้างกำลังใจให้กับท่านผู้ชมทุกท่านครับเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับครอบครัวคนอ่านข่าวทุกท่านก่อนจะรับฟังกันนั้นถ้าอะไรที่เป็นเกี่ยวกับความเชื่อกรุณาใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับในพวกเราก็เข้ามาแล้วนะครับกรุณาช่วยกดไลค์กดติดตามและกดรูปกระดิ่งเพื่อได้รับทราบเรื่องราวข่าวสารดีๆใหม่ๆที่น่าประทับใจได้ทุกๆวันครับแล้วเดี๋ยวตอนท้ายคลิปวิดีโอนี้เรามาพูดคุยกันนะครับขอเชิญรับฟังไปพร้อมกันให้จนจบได้เลยครับท่านผู้ชมทุกท่านครับในเรื่องราวของพายุสุริยะในเหตุการณ์คอลิงตันก็ได้รุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ของโลกเลยครับซึ่งเมื่อวันที่2กันยายนคศ1859หรือเมื่อประมาณ163ปีก่อนริชาร์ดคอลิงตันเป็นนักวิทยาศาสตร์ชาวอังกฤษได้กำลังใช้กล้องจุลทรรศน์ในการสังเกตการจุดมืดที่ได้เรียกว่าซันสปอตที่อยู่บนดวงอาทิตย์จากเมืองเรดฮิลล์ที่ชานกรุงลอนดอนซึ่งในเวลาขณะนั้นครับเป็นเวลาราว 11:18 นาทีทุกท่านครับเขาได้เห็นแสงสว่างขาวเจิดจ้าประทุขึ้นบนผิวด้านนอกของดวงอาทิตย์เป็นเวลา5นาทีก่อนที่ปรากฏการณ์ประหลาดหลายอย่างนั้นจะเกิดขึ้นตามมาบนโลกครับในวันนั้นเองครับแสงเหนือและแสงใต้ได้ส่องสว่างเรืองรองอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนในหลายภูมิภาคทั่วโลกแม้แต่ว่าในดินแดนแถบเส้นศูนย์สูตรอย่างคิวบาครับจาเมกาและก็ปานามาด้วยที่ซึ่งไม่เคยมีปรากฏการณ์ออโรรามาก่อนทั้งนี้ครับทุกท่านยังทำให้ทวีปอเมริกาที่ยังเป็นเวลากลางคืนที่ปกติแล้วมีความมืดมิดแต่ก็ได้สว่างขึ้นเหมือนกับเป็นช่วงเช้าของวันที่อากาศนั้นขมุกขมัวฟังดูแล้วก็น่าขนลุกนะครับครอบครัวคนอ่านข่าวทุกท่านและทางด้านหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นของรัฐมิสซูรีในสหรัฐครับได้ถึงกับรายงานว่าผู้คนนั้นสามารถอ่านหนังสือได้ด้วยแสงธรรมชาติทั้งที่เป็นเวลาดึกสงัดราว1 นาฬิกาของวันใหม่ส่วนในด้านคนงานของเหมืองทองคำในเขตเทือกเขาร็อกกี้ครับได้ถึงกับตื่นขึ้นมาชงกาแฟแล้วก็ทำอาหารเช้ากินกันเนื่องจากเข้าใจผิดครับและคิดว่าดวงอาทิตย์นั้นได้ฉายแสงในเวลาเช้าตรู่แล้วก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อจริงๆครับเหตุการณ์นี้ครับครอบครัวคนอ่านข่าวทุกท่านเรียกว่าเหตุการณ์คาลิงตันซึ่งเกิดในวันนั้นครับก็ถือว่าเป็นการปะทุพลังงานจากดวงอาทิตย์ครั้งรุนแรงที่สุดเท่าที่เคยมีการบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์โลกด้วยพายุสุริยะดังกล่าวนั้นครับมีความรุนแรงเข้าขั้นว่าเป็นโซลาร์แฟร์หรือก็คือพลังทำลายล้างขั้นสูงสุดของดวงอาทิตย์เลยทีเดียวเหตุการณ์นี้ครับยังถือว่าเป็นโซลาร์แฟร์ครั้งแรกของโลกที่มีผู้สังเกตการและก็บันทึกไว้ได้อีกด้วยแน่นอนครับเรื่องราวของพลังงานและอนุภาคนั้นมีประจุไฟฟ้าพลังงานสูงที่พัดกระหน่ำเข้าใส่โลกในเหตุการณ์คอลิงตันซึ่งนอกจากจะทำให้เกิดแสงเหนือและแสงใต้ที่ทรงพลังรุนแรงเหมือนดั่งที่ท้องฟ้านั้นเป็นสีแดงเพลิงแล้วก็ยังทำให้เกิดการรบกวนทางไฟฟ้าต่อระบบโทรเลขเป็นวงกว้างในยุโรปและก็อเมริกาผู้คนนั้นครับมองเห็นประกายไฟพวงพุ่งออกจากเสาและก็สายโทรเลขตั้งแต่กรุงปารีสไปจนถึงเมืองบอสตันในสหรัฐหลายคนนั้นครับสัมผัสได้ว่าบรรยากาศในรอบตัวนั้นเต็มไปด้วยกระแสไฟฟ้าและก็บางคนนั้นก็รู้สึกได้ว่าถูกไฟฟ้าช็อตเข้าจริงๆซึ่งถ้าหากว่าใครที่มีประจุในตัวก็อาจจะสัมผัสในส่วนตรงนี้ได้นะครับง่ายๆก็คือลองสังเกตตัวเองนะครับ
บางทีเราอาจจะไปแตะโดนใครสักคนหนึ่งหรือว่าไปแตะโดนอะไรสักที่หนึ่งแล้วเกิดการได้ยินเสียงดังแต๊บซึ่งก็อาจจะทำให้เกิดประจุไฟฟ้าได้นะครับหรือก็ลองสังเกตดูที่ขนของเรามันอาจจะลุกตั้งฟูหรือว่าเส้นผมของเรานะครับอันนี้เป็นเรื่องราวของวิทยาศาสตร์นะครับถ้าใครอยากจะลองดูก็ลองเป่าลูกโป่งแล้วลองมาถูกับผ้าสักหลาดหรือว่าจะถูกับเสื้อผ้าของเราแล้วเอาลูกโป่งนั้นไปใกล้ๆกับเส้นผมของเรานะครับจะสังเกตได้แล้วก็รับรู้ถึงการดึงดูดของประจุที่มีระหว่างลูกโป่งนั้นกับเส้นผมของเราครับเอาละครับมาฟังเนื้อหากันต่อนะครับซึ่งสาเหตุที่ทำให้เกิดเหตุการณ์คาร์ลิงตันนั้นครับก็เนื่องมาจากปรากฏการณ์โซลาร์แฟร์ที่ดวงอาทิตย์นั้นได้ปลดปล่อยพลาสมาร้อนและก็รังสีอันตรายออกมาอย่างฉับพลันรุนแรงหลังมีการสะสมพลังงานแม่เหล็กบริเวณจุดมืดจนถึงขีดสุดครับโดยงานวิจัยของดร. ฮิลส์ ฮัดสันซึ่งเขานั้นเป็นนักฟิสิกส์จากมหาวิทยาลัยคัสโกของสหราชอาณาจักรได้ระบุว่าปรากฏการณ์โซลาร์แฟร์นั้นมักจะมีการปลดปล่อยมวลโคโรนา CME จากบรรยากาศชั้นนอกของดวงอาทิตย์ด้วยความเร็วหลายพันกิโลเมตรต่อวินาทีด้วยและแน่นอนครับทุกท่านครับผลการศึกษาของดร. ฮัดสันที่ได้ตีพิมพ์ในวารสาร Annal Review of Astronomy and Astrophysics เมื่อปี 2021 ประมาณการไว้ว่าพลังงานที่ดวงอาทิตย์นั้นปลดปล่อยออกมาในเหตุการณ์คาร์ลิงตันได้สูงถึง4 คูณ 10 32 เอิร์กซึ่งเทียบเท่ากับระเบิดนิวเคลียร์ชนิด1เมกะตัน 10,000 ล้านลูกท่านผู้ชมครับฟังเป็นภาษาแบบนี้แล้วเราอาจจะจินตนาการไม่ออกแต่ให้คิดไว้เลยครับว่าถ้าพูดถึงคำว่าปรมาณูอันเนี้ยก็คือสามารถถล่มเมืองทั้งเมืองได้เลยทีเดียวครับแล้วที่เขาบอกมาก็คือเป็นหมื่นล้านลูกแน่นอนแหละครับว่ามันต้องยิ่งใหญ่ซะเหลือเกินแล้วก็ยากเกินกว่าที่จะจินตนาการได้ครับสำหรับประชาชนทั่วไปท่านผู้ชมครับเหตุปะทุพลังงานรุนแรงฉับพลันในครั้งนี้ครับยังทำให้เกิดพายุแม่เหล็กโลก Geomagnetic Storm ขึ้นมาอีกด้วยครับซึ่งสนามแม่เหล็กโลกนั้นที่ได้ห่อหุ้มปกป้องโลกอยู่ได้ถูกรบกวนจากลมสุริยะหรือก็คืออนุภาคพลังงานสูงที่พัดออกมาจากดวงอาทิตย์นั่นเองครับทำให้อนุภาคพลังงานสูงดังกล่าวนั้นชนแล้วก็ปะทะทำปฏิกิริยากับโมเลกุลในชั้นบรรยากาศโลกของเราจนเกิดปรากฏการณ์ออโรรารวมทั้งการรบกวนทางแม่เหล็กไฟฟ้าขึ้นบนพื้นโลกท่านผู้ชมครับคำว่าปรากฏการณ์ออโรราเราอาจจะฟังแล้วไม่ค่อยคุ้นหูแต่มันคือแสงเหนือแสงใต้นั่นเองครับจะสังเกตว่ามีบางภาพถ่ายที่เป็นภาพถ่ายจากนักท่องเที่ยวหรือว่าเป็นภาพถ่ายที่หาดูยากที่เขาถ่ายบนท้องฟ้าแล้วก็จะเห็นเป็นแสงสีเขียวบ้างสีอะไรต่างๆบ้างบนท้องฟ้าอันเนี้ยเขาเรียกว่าแสงออโรราหรือก็คือแสงเหนือแสงใต้ซึ่งก็เกิดจากการทำปฏิกิริยาบางอย่างจากแสงหรือว่าพลังงานจากดวงอาทิตย์ที่ส่งมาแล้วกระทบชั้นบรรยากาศของโลกของเรานั่นเองครับซึ่งอันนี้เราก็รู้จักกันง่ายๆนั่นก็คือคำว่าแสงเหนือแสงใต้นั่นเองครับท่านผู้ชมครอบครัวคนอ่านข่าวทุกท่านครับในช่วงกลางศตวรรษที่19ขณะเกิดเหตุการณ์คาร์ลิงตันนั้นโลกยังคงไม่มีการใช้และก็พึ่งพาระบบพลังงานไฟฟ้ามากนักรวมไปถึงอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์และก็ระบบสื่อสารโทรคมนาคมอย่างมหาศาลเหมือนยุคปัจจุบันณตอนนี้และนี่แหละครับทุกท่านครับตั้งใจฟังให้ดีๆจึงเป็นเหตุที่ทำให้น่าสงสัยว่าหากเหตุการณ์รุนแรงในระดับดังกล่าวนั้นหวนกลับมาเกิดขึ้นอีกครั้งทั่วโลกของเรานั้นจะได้รับความเสียหายร้ายแรงมากน้อยเพียงใดกันแน่บริษัทประกันภัยยักษ์ใหญ่ครับลอยของอังกฤษได้เคยประมาณการเอาไว้ว่าพายุสุริยะในระดับเทียบเท่ากับระดับเหตุการณ์คาร์ลิงตันนั้นสามารถที่จะทำให้ไฟฟ้าดับในหลายภูมิภาคทั่วโลกได้เป็นระยะเวลานานหลายปีเนื่องจากว่าตัวแปลงไฟฟ้าแรงดันสูงจะถูกทำลายพร้อมกันเป็นจำนวนมากโดยไม่อาจที่จะซ่อมแซมหรือว่าเปลี่ยนได้โดยง่ายซึ่งก็อาจสร้างความเสียหายแก่อุตสาหกรรมพลังงานในอเมริกาเหนือได้ถึง 2.6 ล้านดอลลาร์สหรัฐซึ่งถ้าเทียบเป็นเม็ดเงินที่เราพอจะจินตนาการได้แล้วมันเยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับทุกท่านครับแต่ว่าถึงกระนั้นก็ตามครับทุกท่านครับนักฟิสิกส์ดาราศาสตร์อย่างดร. ฮัดสันกลับแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่าเมื่อปี 2003
โลกนั้นเคยผ่านปรากฏการณ์ที่รู้จักกันในชื่อว่าฮาโลวีนโซลาร์แฟร์ซึ่งมีความรุนแรงใกล้เคียงกับเหตุการณ์คาริงตันมาแล้วครับเป็นจำนวนถึง2 ครั้งเลยทีเดียวแต่ว่าความเสียหายนั้นก็เกิดขึ้นแค่เพียงเล็กน้อยในวงจำกัดเท่านั้นดร.ฮัดสันครับได้กล่าวทิ้งท้ายเอาไว้ว่าปัจจุบันนักวิทยาศาสตร์นั้นยังไม่สามารถทำนายได้ว่าพายุสุริยะที่รุนแรงระดับเหตุการณ์คาริงตันนั้นจะกลับมาหวนเกิดขึ้นอีกครั้งเมื่อใดกันแน่แม้ว่าจะมีผลการศึกษาและก็วิจัยคาดว่าการประทุพลังงานระดับซุปเปอร์แฟร์นี้อาจจะเกิดขึ้นได้ในรอบทุกๆ 3,000 ถึง 6,000 ปีตามวงจรของดาวฤกษ์แต่ว่ายังมีอิทธิพลจากปัจจัยอื่นอีกมากมายครับที่ทำให้ไม่อาจจะคาดเดาได้อย่างแม่นยำถ้ายังไงก็ขอความกรุณาทุกคนครอบครัวคนอ่านข่าวเอาใจช่วยนักวิทยาศาสตร์แล้วก็ทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับทุกท่านครับในอดีตนั้นพายุสุริยะได้เคยสำแดงฤทธิ์เดชให้เห็นแล้วหลายครั้งเช่นในคศ 1859 พายุสุริยะนั้นครับทำให้สายโทรเลขรัดวงจรจนทำให้เกิดเพลิงไหม้หลายแห่งในยุโรปและก็อเมริกาครับส่วนในพศ 2532 พายุสุริยะนั้นก็เคยทำให้หม้อแปลงของไฟฟ้านั้นระเบิดจนทำให้ไฟดับทั่วทั้งจังหวัดคลิวเบตของแคนาดามาแล้วนอกจากนี้ครับทุกท่านดาวเทียมและก็ยานอวกาศนั้นที่อยู่ในอวกาศก็อาจจะเสียหายจากพายุสุริยะได้ในอดีตนั้นครับเคยมีดาวเทียมอยู่หลายดวงเลยเสียหายจากเหตุการณ์นี้มาแล้วครับเนื่องจากว่าปัจจุบันนั้นชีวิตประจำวันของผู้คนจะต้องพึ่งพาเทคโนโลยีอวกาศอยู่มากครับทั้งโทรศัพท์โทรทัศน์การกระจายเสียงวิทยุระบบบอกพิกัดดังนั้นแหละครับหากว่ามีพายุสุริยะมาทำให้ดาวเทียมเหล่านี้นั้นเสียหายออกไปก็ย่อมที่จะส่งผลกระทบต่อชีวิตประจำวันของผู้คนเป็นอย่างแน่หากว่าเกิดขึ้นวันนี้จะทำให้ไฟฟ้าในทวีปอเมริกาเหนือดับไปกว่าครึ่งคนหลายร้อยล้านจะต้องกลับไปใช้ชีวิตเหมือนกับสมัยที่ยังไม่มีไฟฟ้าใช้เป็นระยะเวลาหลายสัปดาห์หรือว่าอาจจะหลายเดือนดังนั้นครับนักวิจัยจึงมุ่งพยากรณ์ความรุนแรงของพายุสุริยะและก็คาดการเวลาที่น่าจะมาถึงเพื่อที่ว่าจะเตรียมความพร้อมให้กับระบบต่างๆที่อาจจะได้รับความเสียหายและนี่แหละครับทุกท่านครอบครัวคนอ่านข่าวทุกคนก็คือการวิเคราะห์ของเหล่านักวิทยาศาสตร์เหล่านักดาราศาสตร์จักรวาลอะไรต่างๆนานาเกี่ยวกับเรื่องราวของโลกของเราใบนี้และรวมถึงจักรวาลที่เรานั้นได้อาศัยอยู่ทางช้างเผือกท่านผู้ชมครับถ้าเรารับฟังด้วยแล้วเนี่ยก็อาจจะมีหลายท่อนหลายข้อความหรือว่าหลายศัพท์ที่เรานั้นอาจจะฟังแล้วก็ไม่ค่อยคุ้นหูแต่ทุกท่านครับเจตนาของเรื่องราวนี้เนี่ยถ้าเราฟังกันดีๆแบบประชาชนทั่วไปที่เข้ามารับฟังนะเป็นเจตนาที่ต้องการจะสื่อให้รู้ว่านักวิทยาศาสตร์ต่างๆเนี่ยต่างร่วมมือร่วมใจเกี่ยวกับการวิเคราะห์แล้วก็พยากรณ์กับเหตุการณ์ที่อยู่ทางนอกโลกแล้วจะมาส่งผลกระทบต่อโลกของเราครับเขาวิเคราะห์กันอยู่ตลอดวิจัยกันอยู่ตลอดว่าจะมีเหตุการณ์เกี่ยวกับระบบสุริยะเกี่ยวกับพลังงานพลาสมาของดวงอาทิตย์ที่อาจจะปะทุแล้วก็มากระทบต่อโลกในอีกตอนไหนหรือว่าจะรุนแรงมากน้อยขนาดไหนเขานั้นได้วิเคราะห์กันอยู่ตลอดครับทางนี้ก็เพื่อมวลมนุษยชาติของโลกของเรานั่นเองครับถ้ายังไงแล้วก็เอาใจช่วยไปด้วยกันนะเอาใจช่วยเกี่ยวกับทุกภาคส่วนเลยแล้วก็นักวิเคราะห์นักวิจัยนักวิทยาศาสตร์ทุกคนที่อยู่ในหน้าที่ตรงนี้ครับแล้วท่านผู้ชมทุกท่านครอบครัวคนอ่านข่าวทุกคนท่านคิดเห็นอย่างไรกันบ้างเกี่ยวกับเรื่องราวนี้ถ้ายังไงก็ช่วยส่งกำลังใจให้กับนักวิทยาศาสตร์และก็ทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องในเรื่องราวนี้ครับกดไลค์ให้กำลังใจพวกเขาเหล่านั้นด้วยนะครับให้กำลังใจโลกใบนี้ครับเอาละครับทุกท่านและในส่วนลำดับถัดไปนั้นครับจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความคิดเห็นแล้วนะครับของครอบครัวคนอ่านข่าวที่ได้มีการแสดงความคิดเห็นเอาไว้ในคลิปวิดีโอที่ชื่อว่าพลังทมิฬทำธาตุทั้ง4ปั่นป่วนยานเตือนมหันตภัยเกี่ยวกับเขื่อนเมืองไทยและก็คลื่นสึนามิถล่มทุกท่านครับเรื่องราวในคลิปวิดีโอนี้นั้นใครที่ยังไม่เคยได้รับชมรับฟังสามารถที่จะติดตามไปรับชมรับฟังได้นะครับ
ซึ่งลิงก์ข่าวลิงก์ที่มาในการจะติดตามไปรับชมรับฟังนั้นจะอยู่ในรายละเอียดของคลิปวิดีโอนี้นะครับหรือว่าใครจะไปดูได้ตรงคอมเมนต์แรกก็ได้นะครับลิงก์นั้นจะอยู่ในคอมเมนต์แรกสามารถกดกันได้นะครับมารับฟังแล้วก็เชิญดูไปด้วยกันนะครับว่าความคิดเห็นของคุณพี่ท่านแรกเนี่ยเป็นใครและก็แสดงความคิดเห็นไว้ว่าอย่างไรในคลิปวิดีโอนี้ซึ่งความคิดเห็นแรกครับได้รับการกดไลค์มากเลยถึงจำนวน9ท่านซึ่งสูงที่สุดในคลิปวิดีโอนี้ครับโดยได้มาจากคุณพี่เข็มทองครับคุณพี่เข็มทองได้บอกว่าธาตุทั้ง4นี้ระยะหลังๆนี่ได้เกิดขึ้นทั่วโลกบ่อยจริงๆแต่ละที่นั้นมันดูไม่น่าเกิดก็เกิดและมาแต่ละครั้งก็รุนแรงมากเราพำนักอยู่ภาคตะวันออกวงเล็บสระแก้วซึ่งห่างไกลจากภัยน้ำท่วมมากดังนั้นหมู่บ้านของเราจึงไม่มีน้ำท่วมเลยก็จะมีนิดๆหน่อยๆเวลาฝนตกพอฝนหยุดก็ไม่ถึงชั่วโมงน้ำก็ไหลไปหมดซึ่งน้ำที่ท่วมนั้นก็ท่วมระดับต่ำกว่าหัวเข่าซึ่งใครที่พำนักอยู่ใกล้เขื่อนใกล้ทะเลและแม่น้ำใหญ่ๆก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านและก็ทุกๆคนนะคะถ้าเกิดภัยน้ำท่วมใหญ่มาจริงๆก็ขอให้รอดปลอดภัยทั้งคนและสัตว์ค่ะขอบพระคุณเป็นอย่างมากเลยนะครับคุณพี่เข็มทองครับคุณพี่ท่านนี้มาทุกคลิปมาทุกวิดีโอเลยนะครับในการมาส่งกำลังใจแล้วก็ให้กำลังใจเกี่ยวกับทุกที่ที่กำลังประสบภัยต่างๆไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมแผ่นดินไหวหรือว่าเกิดการฝนไม่ตกหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับคุณพี่เข็มทองก็ได้มาให้กำลังใจซึ่งนอกจากที่จะให้กำลังใจแล้วก็แสดงความเป็นห่วงเป็นใยครอบครัวคนอ่านข่าวแต่ละท่านแล้วเนี่ยก็ยังได้มีการแสดงความเป็นห่วงเป็นใยของทั้งสัตว์ด้วยนะครับอาจจะเป็นลูกหมาลูกแมวหรือว่าสัตว์เลี้ยงพวกโคกระบือไก่หมูอะไรต่างๆนะครับขอบพระคุณมากๆเป็นอย่างสูงเลยนะครับคนอ่านข่าวขอเป็นตัวแทนกล่าวขอบพระคุณคุณพี่เข็มทองเป็นอย่างมากขอบพระคุณนะครับมาฟังกันต่อนะครับทุกท่านครับความคิดเห็นของคุณพี่ท่านต่อไปครับมาจากคุณพี่เดือนรุ่งได้บอกว่าชอบฟังแล้วไม่ลืมที่จะกดไลค์ให้เลยฟังอย่างให้มีสติแล้วชีวิตก็จะมีความสุขขอบพระคุณมากๆนะครับคุณพี่เดือนรุ่งความคิดเห็นท่านต่อไปครับมาจากคุณพี่วรชัยได้บอกว่าคงจะเกิดขึ้นจริงก่อนเวลาอันควรเพราะว่ามนุษย์นั้นสร้างแต่บาปกรรมจนธรรมชาติที่มีมาถูกมนุษย์ทำลายไปเสียเกือบจะไม่เหลือแล้วฟังแล้วเป็นอย่างไรกันบ้างครับความคิดเห็นของคุณพี่วรชัยก็ต้องบอกว่ารู้สึกใจหายเหมือนกันนะครับเพราะที่เขาพูดมานั้นก็เป็นจริงครับแต่ว่าทั้งนี้ครับทุกท่านในดีนั้นก็ย่อมมีร้ายและในร้ายก็ย่อมมีดีทุกท่านครับท่านผู้ชมครอบครัวคนอ่านข่าวทุกคนท่านเคยเห็นกิจกรรมที่เขาชวนกันไปปลูกป่าไหมครับหรือว่าเกี่ยวกับการไปทำเขื่อนเก็บขยะหรือว่าอะไรต่างๆนานาที่เป็นการรวมตัวกันแล้วก็ไปช่วยกันทำให้โลกใบนี้นั้นน่าอยู่แล้วก็ดียิ่งขึ้นครับนี่แหละครับทุกท่านครับก็คือเป็นมนุษย์กลุ่มหนึ่งที่ได้มีการช่วยกันในการสร้างให้โลกนี้นั้นดีขึ้นครับดังนั้นนะถ้าหากว่าใกล้บ้านของท่านใกล้ชุมชนของท่านมีการจัดกิจกรรมเล็กๆน้อยๆก็ว่าไปหรือว่าจะเป็นการจัดกิจกรรมยิ่งใหญ่โตก็ยิ่งดีครับโดยกิจกรรมนั้นเป็นการช่วยเหลือเกี่ยวกับชุมชนเกี่ยวกับโลกของเรายกตัวอย่างเช่นมีการช่วยกันเก็บขยะมีการช่วยกันปลูกป่ามีการช่วยกันทำฝายอะไรทำนองนี้แหละครับทุกท่านไปร่วมด้วยช่วยกันนะใครที่เคยไปร่วมด้วยอยู่แล้วก็ยิ่งเป็นการดีนะครับชวนเพื่อนของท่านไปชวนกันไปนะครับเกี่ยวกับการทำให้โลกของเรานั้นดียิ่งขึ้นครับคนอ่านข่าวขอสนับสนุนแล้วก็เป็นกำลังใจให้นะครับทุกคนทุกท่านครับครอบครัวคนอ่านข่าวความคิดเห็นต่อไปครับเป็นความคิดเห็นพิเศษที่คนอ่านข่าวขออนุญาตในการนำเสนอนะครับซึ่งมาจากคุณพี่สุภาพรมาจากคุณพี่วาสนาแล้วก็มาจากคุณพี่คำทองครับได้มีการบอกเป็นเสียงเดียวกันเลยนะครับว่าชอบฟังเรื่องนี้เป็นอย่างมากชอบฟังมากบางคนก็บอกว่าสาธุท
ท่านผู้ชมครับอย่าลืมนะหลังจากจบคลิปวิดีโอนี้แล้วกดไลค์ให้กำลังใจนักวิทยาศาสตร์ที่ได้มีการวิเคราะห์เกี่ยวกับโลกของเราเพื่อความอยู่เย็นอย่างสงบสุขแล้วทุกท่านครับกดได้ที่ลิงก์ตรงที่ได้ปักหมุดเอาไว้หรือว่าในรายละเอียดเพื่อที่ว่าจะไปรับชมคลิปวิดีโอดังกล่าวที่ได้มีการนำเสนอความคิดเห็นที่ท่านกำลังฟังอยู่ณตอนนี้ไปรับฟังด้วยกันนะครับแล้วมาร่วมกันรังสรรค์และก็สร้างผลงานที่อยู่คู่กับโลกของเราใบนี้ตราบนานเท่านานครับอย่าลืมนะครับกดไลค์ให้กำลังใจกับโลกใบนี้กดติดตามเพื่อมาเป็นครอบครัวคนอ่านข่าวด้วยกันมีอะไรจะได้ช่วยเหลือกันถามไถ่กันและกดกระดิ่งเอาไว้เพื่อที่ว่ามีการแจ้งเตือนอะไรมาใหม่ๆพวกเราทุกคนจะได้ทันทุกสถานการณ์กับที่นี่ TRN TV คนอ่านข่าวขอกราบขอบพระคุณครับ